ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ What the Tea นะฮะรายการที่จะล้วงลึกล้วงลับนะครับเบื้องหลังควีนจากรายการ Drag Race Thailand Season 3 นะครับและวันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ Top 4 อีก1คนนะฮะนั่นก็คือสิทธิ If you see me, you can see on me. สวัสดีค่ะ สวัสดี โอ้โหมาเต็มมากลุคนี้บอกเลยว่าอวดความจึ้งอีกแล้วนะฮะกับลุคตัวตลกของเราที่เราเห็นไปในรายการบอกเลยว่า มองตาเนื้อแล้วสวยตะลึงอยู่เหมือนกันนะคะ ชุดสวยแล้วคนสวยสวยกว่าชุดนะคะคนก็สวยกว่าชุดก็ยินดีต้อนรับนะฮะ CP เข้าสู่รายการ What the Tea ของเรานะครับแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนี่คือนะฮะ Top 4 นะของ Drag Race Thailand Season 3 นะครับเริ่มกันอย่างนี้กับคำคอรหาที่เหมือนนักมวยแต่งหญิงคือเรื่องจริงอยากเป็นนักมวยอ๋อมีความฝันเพราะว่าหุ่นเรามันคือหุ่นนักมวยใช่แต่ว่าเรามันเป็นทรงมาดแมนอยู่แล้วใช่เอาจริงๆเราเป็นผู้ชายเราไม่ใช่ทานเราเป็นผู้ชายจริงๆแต่ที่เรามาแต่งอ่ะเพราะลูกขอเป็นฟิลลูกขอไปโอเคไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะตรงนี้ถ้าทุกคนเชื่อทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็อย่างที่บอกไปว่านี่คือหนึ่งในท็อป4ของเรากว่าจะมาถึงจุดนี้ไม่ง่ายเหมือนกันใช่ไหมคะสำหรับ CP ไม่ง่ายค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันมีอุปสรรคเยอะมากตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เอพิโซดที่1จนถึง9เนี่ยรู้สึกว่าที่บอกว่าไม่ง่ายเนี่ยมันไม่ง่ายตรงไหนบ้างคะมันมีความลำบากตรงที่ว่า1ในการในชีวิตในรายการใช่ไหมมันไม่เหมือนกับที่เรามาอยู่ในเขาเรียกว่าบาร์ทั่วไปที่เราทำกันปัจจุบันไม่เหมือนชีวิตประจำวันของเราอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันต้องเป๊ะเวลาคือต้องเวลาแค่นี้ให้อย่างนี้คุณต้องทำออกมาอย่างนี้คือบางทีมันแอบมีฟีลหน่อยที่ว่ามันได้เวลาหน่อยแล้วเรารู้สึกว่าเราทำไม่เต็มที่แต่ด้วยข้อจำกัดนะตรงนั้นเราก็พยายามเวิร์กกับมันให้ได้มากที่สุดพยายามมากค่ะเชื่อค่ะในสิ่งที่เห็นมาแล้วก็บอกเลยว่า CP เป็นอีกคนหนึ่งที่มีเจอร์นี่ที่น่าสนใจเนาะเพราะในรายการไม่ไฮก็เซฟอะไรเงี้ยจะอยู่ในแรงค์สูงตลอดเวลาเลยทีนี้เราขอแบบพูดถึงช่วงเอพิโซดแรกๆก่อนละกันเอพิโซดแรกๆก็คือแบบมีเอพิโซดที่2เนาะที่เป็น Ball Challenge ค่ะ CP ก็ได้ไฮเหมือนกันเนาะโอเคเรื่องการตัดเย็บเอาจริงๆเรารู้สึกว่าเราทำได้อยู่แล้วอันนั้นเราไม่ห่วงแต่สิ่งที่ห่วงคือสิ่งของที่เราได้มาเพราะเอาจริงๆนะเวลาตอนนั้นคือมันกดดันมากแล้วเราได้แผงลอตเตอรี่กับลอตเตอรี่อ่ะแล้วมันใหญ่แล้วเราตอนนั้นเวลามันจำกัดเราด้วยความที่กดดันด้วยคิดอะไรไม่ออกว่าจะเอามาทำยังไงบวกกับผ้าขาวม้าคือเป็นผ้าที่แบบว่าเวลาตัดปุ๊บยุ่ยเลยตะเข็บคือแบบฉีกออกมาแล้วมันดูไม่สวยแล้วถ้าสังเกตในรายการจริงๆอ่ะคือจะมีแฟรงกี้ที่ทุบขันเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ไปทุบแผงลอตเตอรี่ด้วยที่จะเอาออกมาให้มันเป็นทรงแบบที่เราทำออกมาตอนแรกเราก็คิดอยู่ว่าอุ้ยไม่น่าจะทำอะไรกับมันแค่มันเป็นสี่เหลี่ยมก็พอแล้วเอามาติดนู่นนี่นั่นแต่เรารู้สึกว่าเชฟมันไม่ได้เราก็ต้องแปลงมันแต่เอพิโซดนั้นก็เป็นที่น่าเสียดายเราอยู่ในตำแหน่งไฮแต่ว่าก็ไม่ได้แบชไปแต่เอพิโซดถัดไปนั่นคือเอพิโซดที่เป็น Girl Group Challenge ซึ่งเอพิโซดนี้คือวินด้วยคือทุกคนจะจำภาพ CP ในฐานะ Performer Queen อยู่แล้วไม่ยากมากแต่จะมีกดดันเรื่องของการแต่งเพลงใหม่เพราะเอาจริงๆเราก็ไม่ได้แบบเป็นคนเก่งมากในเรื่องของการแต่งเพลงเพราะบางทีเอาจริงๆมันเหมือนกรแปดกรอะไรมากกว่าเนื้อเพลงของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราคิดอย่างเดียวคือทำยังไงทำให้มันออกมาเหมือนกับว่าคนอื่นจำได้ในเพลงของเราติดหูง่ายร้องง่ายท่าเต้นคือรวมทุกคนแล้วทุกคนต้องเต้นได้เพราะเอาจริงๆเราก็เป็นหนึ่งในคนที่ช่วยแม่เบนด้วยในเรื่องของการจัดแจงหรือว่าเนื้อร้องของแต่ละคนอะไรเงี้ยเราก็ช่วยเขาด้วย
เพราะว่าแต่ละคนก็อาจจะแบบมีความกดดันเนาะแต่เราก็เป็นคนที่เหมือนพูดให้กับทุกคนว่าไม่ต้องกดดันเอาจอยๆ ก็คือช่วยกันไปช่วยกันมา ใช่ ช่วยซัพพอร์ตกันใน ช่วย ทีม support ด้วยอะไร กัน เงี้ย เพราะเอาจริงๆมันเป็นทีมเดียวกันแล้วอะ อ่า ใครๆก็อยากให้ทีมมันช ใช่ นะเพราะเขาก็บอกว่าถ้าสมมติว่าทีมชนะทุกคนก็เซฟหมดเอาตอนนั้นอะคือจริงๆเราไม่คิดว่าเราจะชนะด้วยขอแค่อย่างเดียวคือเซฟแค่นั้น เอพิโซดหลังๆถัดมาก็น่าสนใจเหมือนกันนี่คือผู้แข่งขันนะฮะที่แบกกิตติศัพท์ความเป็นดารา เข้ามาในเวิร์กรูมนะฮะ ถ้าใครเคยเห็นผลงานของ CP ที่ผ่านๆมา มีผลงานการแสดงนะคะ มีรางวัลได้รับการการันตีจากหลายสถาบันนะคะ ซึ่งเอพิโซดที่ได้ใช้ความสามารถทางการแสดงของเรา ซึ่งเราก็ชนะด้วยนั่นก็คือเอพิโซดที่เป็น acting challenge challenge ค่ะ ซึ่งบท acting challenge CP ได้รับบทเป็นใครนะฮะ เป็นภพนภา พบนภาก็จะเป็นเหมือนแม่ เป็นแม่ ตัวร้ายห ตัว น่ ร้าย อยวิวิธ ตัวร้าย เราได้งัดสกิลความเป็นดาราของเราเนี่ยเอามาใช้อะไรยังไงบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นต่อจากคนอื่นๆบ้างไหมฮะ คือสกิลอะเอาจริงๆอะถ้าเอาจริงๆนะในรายการอะ นี่ว่าทุกคนอะแสดงได้ หมดแต่เรื่องของเขาเรียกว่า improvise ทุกคนอาจจะต่างกันหน่อย เพราะว่าเอาจริงๆเรามีประสบการณ์ในเรื่องนี้เราจะรู้ว่าการ improvise มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเวลาลืมบทของตัวเองปุ๊บจะทำยังไงพูดนอกกรอบแต่ให้อยู่ในเรื่องได้ใช่ มันก็เลยเป็นต่อเนาะเรามีสกิลทางด้านนี้มา ใช่ ก็ทำให้ได้มาอีกหนึ่ง 1 แบบซึ่งอีกอันนึงเนี่ยที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลย นั่นก็คือรูซิโคลซึ่งรูซิโคลก็เป็นอีกอย่างที่ทุกคนรู้กันเลยนะฮะมันทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นละครมันคือรวมทุกความสามารถของความเป็น drag queen เนี่ยเข้ามาอยู่ในแบบชาเลนจ์นี้เลย ซึ่งผู้ชนะก็อย่างที่เห็นไปก็เป็นกอตแลนด์แต่จะไม่พูดถึง CP ก็ไม่ได้ เพราะนี่คือคนที่ยืนท็อป 2 นะฮะในเอพิโซดคู่กับกอตแลนด์อยากให้ CP เล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อย เอาจริงๆใช่ไหมว่าลูซี่ไม่อยากได้บทนี้เลย ทำไมคะ ยาว โอ้ยแต่ว่าทำ ยาวมากเหมือนเป็นคนดำเนินเรื่องอีกคนหนึ่งเลย ซึ่งเอาจริงๆตอนที่ก่อนแรกเป็นคนเลือกบทให้เรารู้สึกว่าอีนี่เริ่มกับ เล่นเกมละ เลยเอาจริงๆคือมันเล่นเกมเลยจริงๆมันพูดออกจากปากมันเลยว่ามันเล่นเกม ซึ่งตอนนั้นคือในใจคืออะไรรู้ไหมพอมันเล่นเกมปุ๊บในใจคือเราคิดว่ากูต้องชนะให้ได้ต่อให้บทกูจะยาวแค่ไหนกูจะชนะให้ได้ใน EP นี้เพื่อที่จะลบความมั่นของอีกอตแลนด์ลง แน่ปึ้งตีไปเลยหนึ่งแต่ละผลออกมาเรื่องความชอบของกรรมการก็อีกเรื่องหนึงแต่ในฐานะคนดูก็ต้องยอมรับจริงๆว่าผลงาน CP ก็ทำได้น่าชื่นชม ก็คู่ควรแล้วที่จะไปอยู่เป็นท็อป 2 นะตรงนั้น ทุกคนทำได้ดีจริงๆเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเอาจริงๆมันปริ่มมากในรู้สึกที่แบบมันเล่นกันเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วดำเนินเรื่องคือแบบมัน ไปด้วยกัน ไปด้วยกันแบบจริงๆอันเนี้ยคือแบบชอบมากทุกคนไม่ได้ทำแย่เลย ใช่ ถ้าดูจริงๆนะแต่รายการอย่างมันเป็นการแข่งขันเนาะมันก็ต้องมีการเรียงแรงเอพิโซดล่าสุดค่ะเอพิโซดอินเทอร์วิวนะคะซึ่ง CP ต้องลงไปลิปซิงคู่กับลิปซิงแอสซิงของเรานั่นก็คือสไปซี่ซันชายณตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะปล่อยเลยอะปล่อยตัวเองคือก็ไปก็ได้อยู่ก็ดีตอนนั้นคือคิดแค่ในหัวแค่อย่างนี้คือแล้วเพลงอะคือเพลงเศร้ามากเป็นเพลงช้าด้วยใช่แล้วเราก็เอาจริงๆอะเราก็อินตามเพลงแหละเราก็ลิปซิงตามเพลงเศร้าขนาดนั้นจะให้เรากระโดดโลดเต้นก็ไม่ได้เนาะเราก็ยืนร้องอินตามเพลงเลยนะตอนนั้นใช่แต่พอเอาจริงๆพูดกับสไปซี่ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วว่าหล่อนอาจจะเป็นคนกับฉันก็ได้ที่ต้องจับมือลงไปลิปซิงกันใช่แล้วนางก็พูดว่ามึงต่อให้ลิปซิงยังไงอะก็ต้องเป็นที่อย่างเงี้ยใช่แต่นี้ก็พูดนะว่าฉันไปก็ได้เธออยู่ได้นะฉันจะถ้าเธออยู่อ่ะฉันก็ขอให้แบบหล่อนไปถึงฝันของหล่อนอะไรอย่างเงี้ยนางก็พูดเหมือนกันนะว่ามึงอย่าไปพูดอย่างนั้นอย่ายอมมึงต้องลิปซิงอะไรอย่างเงี้ยมึงต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าผลสุดท้ายรายการประกาศ
พี่ปันพูดว่าสไปซี่เซฟไปปุ๊บณตอนนั้นเอาแค่ช่วงเวลาพอได้ยินว่าสไปซี่เซฟอะรู้สึก ดีใจกับเพื่อน แล้วก็ไม่ได้เสียใจด้วยที่ตัวเองไม่ได้ไปต่ออเพราะว่ารู้สึกว่าตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP เนี้ยเราทำเต็มที่ทุกอย่าง เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมามันคุ้มแล้วมันมีค่ากับเรามากๆ ที่ทำให้คนอื่นได้เห็นศักยภาพของเรา เรารู้สึกว่าเราก็ทำดีมาโดยตลอด แล้วก็ทุกคนก็เห็นว่าเราก็มีศักยภาพพอ ซึ่งผลที่ได้รับนั่นก็คือ CP ก็ถูกประกาศว่าได้ไปต่อเหมือนกันเป็นแบบโบสเตย์ทั้งคู่เลย ตอนนั้นอะความรู้สึกมันแบบทวิสต์แค่ไหนอะเราอยากรู้มากเลยอะถ้าเป็นเราคงงงตาแตกว่าแบบรายการกำลังเล่นอะไรกับกูอยู่อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนได้เกิดใหม่ มันเหมือนได้เกิดใหม่เลย เพราะว่าเขาบอกว่าเราแบบได้ไปต่ออะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า มันคือเรื่องจริงหรือเปล่า เพราะตอนนั้นเอาจริงๆก็หูดับเหมือนกัน ตอนที่พี่ปันพูดอ่ะ หูดับร้องไห้หนักมาก แล้วเขาอยู่ต่อเหมือนเพื่อนข้างหลังปะจำเพื่อนข้างหลังแหละ ก็แบบเหมือนโห่เหมือนเชียร์อะไรอย่างเงี้ยให้อยู่ต่อเหมือนอยู่ต่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความรู้สึกว่าอีเชี่ยมันยังไม่จบ กูยังได้ไปต่อซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าดีใจมากถึงมากที่สุด รายการจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมติดตามนะครับแล้วก็มาดูลวงลึกลวงลับเบื้องหลังรายการ Drag Race Thailand Season 3 ได้ที่ Watch the Teen นะฮะทาง Line Today นะครับแล้วก็ YouTube Channel นะฮะ Line Today Pop นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟลาแล้วก็ CP นะฮะก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนก็ขอขอบคุณและฝากติดตามด้วยสวัสดี สวัสดีค่ะ